สวัสดีค่ะนัดดูดวงเจาะชีวิตช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของคนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะประจำเดือนกุมภาพันธ์2563นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่เกิดวันจันทร์จะเป็นยังไงบ้างในดวงเดือนนี้และนัดค่อนข้างที่จะครอบคลุมมากๆเลยนะคะในเรื่องของการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภหรือแม้แต่กระทั่งบริวารและเพื่อนพ้องด้วยครอบคลุมมากๆเรียกได้ว่าคลิปเดียวฟังครบจบทุกเรื่องราวเลยทีเดียวนะคะฝากช่องทางการติดตามเอาไว้นิดนึงนะคะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่มีชื่อว่านัดดูดวงเจาะชีวิตใน Facebook Fanpage ค่ะ เอาใหม่พูดไม่ชัดนะใน Facebook Fanpage นะคะจะมีการไลฟ์สดทุกวันอังคารและวันศุกร์ด้วยห้ามพลาดการกดติดตามเลยทีเดียวนะคะสำหรับใน YouTube ค่ะฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดด้วยนัดจะหยิบไพ่ทั้งหมด12ใบแทน12เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ชาววันจันทร์ทุกๆคนนะคะสามารถนับไพ่ไปพร้อมๆกับนัดได้เลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11และ12นะคะ12ใบเรียบร้อยแล้วค่ะแทน12เรื่องราวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ใบแรกค่ะอยู่ในตำแหน่งของตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณบางทีคุณอาจจะรู้ตัวหรือว่าไม่รู้ตัวก็ได้นะคะจำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆต่อมาค่ะเรามาดูกันนะคะในตำแหน่งที่2นั่นก็คือในเรื่องของการเงินค่ะไพ่ใบที่3นะคะในเรื่องของเพื่อนพ้องใบที่4นะคะในเรื่องของญาติพี่น้องใบที่5ค่ะในเรื่องของบุตรหลานและบริวารใบที่6นะคะในเรื่องของอุปสรรคใบที่7ค่ะในเรื่องของความรักใบที่8นะคะในเรื่องของสุขภาพใบที่9ค่ะในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองชื่อเสียงการเดินทางไกลใบที่10นะคะในเรื่องของการงานต่อมาค่ะใบที่11นะคะในเรื่องของโชคลาภและใบสุดท้ายนะคะในเรื่องของความกังวลใจและความทุกข์ใจของชาววันจันทร์ไพ่ทั้งหมด12ใบแทน12เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้วางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง12ตำแหน่งไพ่ใบแรกมีความสำคัญยังไงมีความสำคัญตรงที่มันสามารถลิงก์ได้กับทุกใบนะคะและไพ่ทุกใบสามารถสะท้อนย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกได้เสมอเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาววันจันทร์ความรู้สึกของคุณความเป็นตัวตนของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะหรือที่เรียกว่าตำแหน่งตนุนั่นเองนะคะนั่นคือตัวตนของคุณไพ่ใบนี้นะคะหมายถึงคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หรือว่าเป้าหมายอะไรบางอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้อะค่ะมันค่อนข้างที่จะไกลเหลือเกินมันค่อนข้างยากที่จะประสบความสำเร็จได้ในเดือนถัดกุมภาพันธ์มากๆเหลือเกินนะคะประสบความสำเร็จได้ยากและอีกอย่างหนึ่งอะค่ะมันเหมือนกับการที่คุณไม่รู้ตัวว่าตอนเนี้ยคุณกำลังทำอะไรอยู่คุณทำไปเพื่ออะไรนะคะและเพื่อใครมันเหมือนกับทุกอย่างมันดูเป็นนามธรรมซะเหลือเกินมันดูจับต้องไม่ได้เลยสักอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพราะอะไรความรู้สึกของคุณถึงเป็นแบบนี้เรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของการเงินค่ะไพ่ใบถัดไปเลยการเงินของชาววันจันทร์นะคะมีเรื่องมีเหตุที่จำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเงินอาจจะถึงขั้นกับเอาเงินเก็บที่เก็บไว้จริงๆอะค่ะออกมาใช้ซึ่งมันเป็นก้อนสุดท้ายแล้วเรียกได้ว่าแบบนั้นก็ว่าได้นะคะซึ่งเป็นก้อนสุดท้ายแล้วในเงินเก็บของเราก็จำเป็นที่จะต้องเอาออกมาคุณทำงานหลายอย่างนะคะแต่ดูเหมือนว่ามันยังไม่ได้เงินที่เห็นชัดเจนหรือว่าไม่ได้อะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันเลยสักอย่างเดียวแต่โชคดีนะคะสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่คุณก็จะได้เงินจากเงินเดือนตรงนั้นแหละแต่ถามว่ามันพอใช้หรือเปล่ามันก็ไม่พอนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะในเรื่องของการเงินของชาววันจันทร์ทุกๆคนทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของเพื่อนพ้องค่ะได้ไพ่ใบนี้นะคะหมายความว่าเพื่อนพ้องของคุณค่อนข้างที่จะพึ่งได้นะแล้วเขาก็มักจะชี้ไอเดียชี้ช่องทางในการแก้ไขปัญหาให้คุณเสมอๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเขาก็อาจจะแนะนำงานมาให้หรือว่าเรื่องของการใช้ชีวิตเขาก็มักจะมีมุมมองใหม่ๆมาให้คุณได้คิดหรือว่าให้คุณได้รู้สึกผ่อนคลายลงไปได้นะคะโดยเฉพาะกับเพื่อนที่เป็นผู้หญิงนะคะส
ำหรับชาววันจันทร์บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยก็ได้แต่ว่ามีเพื่อนที่ค่อนข้างที่จะคับแน่นด้วยคุณภาพมากๆนะคะสำหรับชาววันจันทร์ทุกๆคนในเรื่องของการสื่อสารค่ะไพ่ใบนี้นะคะก็ยังพูดถึงในเรื่องของการสื่อสารได้อีกการสื่อสารของชาววันจันทร์ณตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะคุณต้องมั่นใจแล้วคุณต้องชัดเจนในสิ่งที่คุณสื่อสารออกไปอะค่ะเพราะก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาด้วยความที่ชาววันจันทร์เป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้เก่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่อ่อนไหวง่ายบางทีการที่คุณสื่อสารไปคุณเป็นคนที่เกรงใจคนดังนั้นนะคะคุณก็เลยไม่ค่อยได้พูดตามความรู้สึกของคุณที่คุณคิดสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์มันทำให้อะไรหลายๆอย่างสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างค่ะมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจำเป็นที่จะต้องชัดเจนในเรื่องของการสื่อสารให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของญาติพี่น้องค่อนข้างที่จะสบายๆและชิลๆนะคะจนบางครั้งคุณก็แอบรู้สึกว่าเฮ้ยชิลเกินไปหรือเปล่าเนี่ยการงานคือบางทีเขาก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาดิ้นรนเหมือนเราเขาอาจจะมีน้อยกว่าเราด้วยซ้ำไปนะคะแต่ชีวิตเขาดูมีความสุขมากกว่าเราจะเป็นในลักษณะเนี้ยนะคะคุณอยากที่จะมีชีวิตที่มีความสุขอะแต่คุณรู้สึกว่าไอ้ความสุขตรงนั้นนะคะมันค่อนข้างที่จะไกลเกินตัวคุณไปมากเหลือเกินโดยเฉพาะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะเป็นกำลังใจให้นะอย่าคิดมากนะคะสำหรับชาววันจันทร์อีกอย่างหนึ่งอะค่ะคือด้วยคนที่เกิดวันจันทร์อะวันจันทร์ก็คือดวงจันทร์คือลองสังเกตตัวเองนะคะว่าถ้าเกิดแบบโอเคจันทร์เต็มดวงอะคุณจะค่อนข้างมีความสุขสดใสแต่เกิดอันไหนที่มันเป็นจันทร์เสี้ยวอะไรเงี้ยเสี้ยวมันก็มีเสี้ยวหลายอย่างนะคะแต่ลองสังเกตดูว่าถ้าเกิดเป็นจันทร์เสี้ยวทีไรมักจะมีปัญหาทุกทีเลยนะคะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเรื่องน้ำขึ้นน้ำลงก็มีผลกับชาววันจันทร์เหมือนกันนะคะเพราะว่าน้ำขึ้นน้ำลงมันก็ตามดวงจันทร์นั่นแหละนะคะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของบุตรหลานและบริวารค่ะที่อยู่ในตำแหน่งของบุตรตะนั่นเองนะคะเริ่มจากบุตรหลานเริ่มจากคนในครอบครัวของคุณก่อนนะคะบุตรหลานของคุณในช่วงนี้เอาเป็นว่าเขากำลังสับสนในตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะสับสนว่าเฮ้ยเขาจะไปทางไหนดีจะไปซ้ายหรือว่าจะไปขวาดีจะทำอะไรดีไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำดังนั้นเราเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะหรือว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่นะคะหรือว่าเป็นลุงป้าน้าอาอะไรแบบนี้ค่ะเรามีหน้าที่ที่จะชี้แนะช่องทางให้กับเขาแต่ว่าเราจะชี้ช่องทางได้ยังไงในเมื่อตัวคุณเองก็ยังไม่ค่อยชัดเจนในตัวเองเลยว่ากำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยค่ะเราอาจจะเป็นคนที่คอยไกด์ไลน์ให้เขาก็ได้นะคะเมื่อเขาต้องการความช่วยเหลือหรือว่าเมื่อเขาต้องการคำแนะนำนะคะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของบริวารในที่นี้นั่นก็คือคนในที่ทำงานก็ได้นะคะที่อายุน้อยกว่าหรือว่ามีประสบการณ์ทำงานในบริษัทนั้นๆนะคะน้อยกว่าคุณหรือแม้แต่กระทั่งลูกน้องคุณเองด้วยก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าพูดถึงในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวบริวารของคุณเรียกได้ว่า50-50อะเราเอาแน่เอานอนอะไรกับเขาไม่ค่อยได้เท่าไหร่บางวันดีก็ดีบางวันไม่ดีก็ดูแปลกๆไปนะคะบางวันคิดที่จะเหวี่ยงก็เหวี่ยงมาเลยแบบนี้ค่ะค่อนข้างที่จะดูแลยากอยู่ในช่วงนี้นะคะคือนารู้สึกว่าความเป็นตัวตนของชาววันจันทร์นะคะมันจะเป็นฟีลที่แบบว่ามันเหมือนจะดีอะแต่มันก็ไม่ดีอะค่ะมันจะเป็นในลักษณะหรือว่าเหมือนจะไม่ดีอะแต่มันก็ไม่ใช่อะมันคือมันอยู่ในลักษณะของความแบบคลุมเครือกลางๆอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะลองสังเกตตัวเองดูนะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของอุปสรรคกันบ้างอุปสรรคในไพ่ใบนี้คือนัดอยากที่จะเปลี่ยนตำแหน่งนะคะขอเปลี่ยนได้ไหมไม่ได้นะคะคือถ้าเกิดว่าไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของความรักจะดีมากๆเลยแต่ว่ามันดันมาอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคนั่นเองอุปสรรคของชาววันจันทร์นะคะข้อแรกเลยค่ะคุณหลงในเรื่องของวัตถุนิยมมากจนเกินไปจนลืมคิดถึงความสุขที่แท้จริงแล้วมันคือมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีทุกอย่างอะค่ะชีวิตดีๆไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างนะคะแต่ณตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมีทุกอย่างเพื่อที่จะให้ชีวิตมันดีอะนะคะอุปสรรคของคุณนั่นคือคุณวัตถุนิยมมากจนเกินไปในช่วงนี้บางทีคุณอาจจะถ่าย Facebook มากจนเกินไปแล้วรู้สึกว่าชีวิตคนอื่นมันดีจังแล้วเราล่ะแต่ว่าจริงๆแล้วความสุขมันอยู่ใกล้ตัวถ้าเกิดว่ามีความสุขในเรื่องง่ายๆได้ค่ะอะไรๆมันก็มีความสุขไปหมดนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาววันจันทร์และอีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของอุปสรรคของคุณอุปสรรคคู่แข่งของคุณคู่ค้าคู่แข่งที่เป็นศัตรูเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาพอๆกับคุณนะหมายความว่าค่อนข้างที่จะสูสีสมมุติว่าสมมุติว่าเขาเรียกว่าลูกค้าในตลาดของคุณมี50เขาก็มี50เหมือนกันแข่งกันได้อะสูสีเชือดเฉือนกันมานานแล้วล่ะไม่ใช่เพิ่งจะมาช่วงนี้นะคะและโดยเฉพาะกับช่วงของเดือนกุมภาพันธ์แทบกินกันไม่ลงแต่ข้อดีของมันก็ยังมีนะคะหมายความว่าเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้คุณก็ทำอะไรเขาไม่ได้เช่นเดียวกัน
นะคะโอเคค่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของความรักค่ะความรักอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะไพ่ตำแหน่งนี้หรือว่าตำแหน่งปัตตนินะคะอยู่ในเรื่องของความรักที่คนที่มีคู่แล้วมีสามีมีแฟนมีภรรยาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเครียดช่วงนี้รู้สึกว่าอะไรก็ดูเป็นปัญหาไปหมดเลยพูดนิดพูดหน่อยก็ขึ้นก็ขึ้นตลอดเลยนะคะในช่วงนี้แล้วอีกอย่างนึงค่ะเขาก็นำคือด้วยความที่เราก็มีปัญหาของเราอยู่แล้วนะแล้วเขาก็นำความกลุ้มใจมาให้เราเพิ่มอีกช่วงนี้ถ้าเกิดชาววันจันทร์สามารถทำบุญทำทานได้นะคะหรือว่าสวดมนต์นั่งทำสมาธิได้ก็จะดีมากๆเลยแล้วก็อุทิศให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดารักษาตนเทวดาประจำตนนะของตัวเองทุกๆอย่างแล้วนะเสร็จแล้วก็อุทิศให้กับคู่ของเราด้วยก็ได้นะคะแล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเครียดนะคะยังไงลองทำดูนะคะอย่างน้อยๆมันก็ทำให้จิตใจเราสงบมากยิ่งขึ้นทีนี้เมื่อพูดถึงคนที่มีคู่แล้วไปแล้วเนี่ยไม่พูดถึงคนโสดไม่ได้เลยนะคะกลับมาที่ตำแหน่งปุตตะค่ะได้ไพ่ใบนี้นะคะตำแหน่งปุตตะหมายความว่าคนโสดที่สถานะภาพโสดจริงๆในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเดี๋ยวบางทีก็อยากมีแฟนอะบางทีก็ไม่อยากมีอะไม่รู้จะเอายังไงนะคะเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะคะดังนั้นน่ะลองคุยกับตัวเองให้ดีก่อนคุยกับตัวเองให้ชัดเจนก่อนว่าสุดท้ายแล้วคุณต้องการอะไรกันแน่อยากมีแฟนหรือว่าไม่อยากมีแฟนนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกอะไรเงี้ยค่ะให้เว้นวรรคไปก่อนก็ได้นะคะในเรื่องของความรักอันนี้คือคนโสดที่โสดสนิทจริงๆนะคะทีนี้เดี๋ยวนัทจะเปิดไพ่เพิ่มให้อีก1ใบสำหรับคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ1ใบนะคะสำหรับสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้ถ้าพูดอะไรกันตรงๆได้พยายามพูดนะคะอย่าเก็บงึมงำเอาไว้อยู่คนเดียวหรือว่าคิดไปเองนะคะพูดตรงๆเลยว่าเฮ้ยเธอรู้สึกไงกับเราอะเรารู้สึกดีเธอนะอยากพัฒนาอะไรแบบนี้ค่ะลองดูนะคะแล้วผลมันจะดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะคะลองพูดตรงๆดูอย่าไปคิดเองเพราะว่าด้วยความที่คือคุณคิดเองสูงมากเลยอะนะคะอย่าคิดเองพูดอะไรตรงๆรู้สึกยังไงพูดแล้วผลมันจะดีมากๆเลยนะคะต่อมาค่ะยังไงลองไปทำดูแล้วกันนะคะแล้วมาบอกกันหน่อยว่าใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะในเรื่องของสุขภาพนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะให้ระวังในเรื่องของอากาศเปลี่ยนแปลงระวังเรื่องฝุ่นควันนะคะระวังโรคภูมิแพ้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นหวัดเป็นโรคง่ายๆค่ะไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงอะไรแต่สำหรับในเรื่องของอุบัติเหตุให้ระวังของมีคมด้วยนะคะที่เกิดจากตัวเองด้วยนะตัวเองทำเองบางทีหั่นผักไปแล้วแบบไม่ได้ดูอะไรเงี้ยค่ะใจลอยนะคะหั่นโดนนิ้วไปอะไรเงี้ยเป็นเลือดออกอะไรอย่างงี้นะคะโอเคค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของชื่อเสียงแล้วก็การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกันบ้างโอ้โหได้ไพ่ใบนี้มานะคะค่อนข้างที่จะดีและโดดเด่นมากในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ถามว่าคุณมั่นใจหรือเปล่าคุณก็อยากที่จะไปเอาไพ่ใบแรกขึ้นมาอีกแล้วนะคะคุณอยากที่จะได้ตำแหน่งเนี้ยแต่คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะได้หรือเปล่าเพราะว่ามันอยู่ไกลเหลือเกินไพ่ใบนี้นะคะมันหมายถึงถ้าอดีตที่ผ่านมาคุณมีประสบการณ์คุณมีผลงานคุณสร้างประโยชน์ให้กับองค์กรหรือว่าบริษัทที่คุณทำอยู่นะคะโอกาสที่จะได้สูงมากเพราะคุณทำกำไรให้กับบริษัทเยอะหรือว่าทำประโยชน์ให้กับตัวองค์กรนะคะเยอะดังนั้นโอกาสที่จะได้มีสูงมากนะคะแล้วก็ในเรื่องของอันนี้คือในเรื่องของการการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะและทีนี้เรามาดูในเรื่องของชื่อเสียงกันบ้างชื่อเสียงของคุณน่ะคุณค่อยๆสร้างมันมาอยู่แล้วอะมันไม่ใช่แค่เฉพาะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะเพียงแต่ว่ามันจะเริ่มชัดเจนขึ้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นเองถือว่าดีนะคะไพ่ใบนี้ที่นี่นัดขอหยิบในเรื่องของการงานเข้ามาก่อนเลยด้วยความที่เพราะอะไรทำไมคุณถึงรู้สึกว่ามันดูไกลอะเพราะว่าการงานมีปัญหาเยอะมากแต่คุณอย่าลืมนะคุณลองสังเกตตัวเองดีๆนะคะว่าคุณเอาอยู่ทุกเรื่องหรือเปล่าปัญหาเข้ามารุมเราเยอะมากแต่คุณจัดการอยู่ได้หมดหรือคือปัญหามาไม้ไหนมาเหอะคุณจัดการได้หมดคุณเคยเจอมาหมดแล้วคุณเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วคือแบบค่อนข้างที่จะครอบคลุมในการแก้ไขปัญหาค่ะถือว่าคุณเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยทีเดียวที่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะอันเนี้ยมันก็เลยส่งผลทำให้คุณนะคะโดดเด่นในเรื่องของชื่อเสียงหรือแม้แต่กระทั่งการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะไพ่ใบนี้ยังอยู่ในตำแหน่งของการเดินทางไกลด้วยเหมือนกันคุณมีโอกาสที่จะเดินทางไกลนะคะแล้วก็การเดินทางไกลเนี่ยมันต้องจำเป็นที่จะต้องใช้เงินส่วนตัวของคุณนะคะออกไปและต้องใช้เงินก้อนใหญ่พอสมควรอันนี้มันก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้การเงินของคุณแทบไม่เหลือเก็บเลยในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะยังไงก็ลองดูแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแพลนหรือว่ามันเป็นความใฝ่ฝันที่คุณอยากที่จะไปมานานแล้วอะไรเงี้ยอย่างบางคนแบบอยากไปดูแสงเหนืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคือยังไงก็ลองดูแล้วกันนะคะประสบการณ์มัน
มันไม่สามารถซื้อได้จากในห้องเรียนหรือว่าในห้องนอนหรือว่าจากในบ้านเราอะเราต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวมันเองนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ยังอยู่ในวัยที่โอเคก่อร่างเนื้อสร้างตัวอะไรเงี้ยนัดก็แนะนำให้ไปนะคะเราจะได้เห็นโลกที่แตกต่างจากเราจะได้เสพความสุขอะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถหาได้จากที่เราเคยอยู่จากคอมฟอร์ทโซนที่เรามีอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่สมมติถ้าเกิดว่าคุณเดือดร้อนมากจริงๆในเรื่องของเงินพักเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะโอเคค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างได้ไพ่ใบนี้นะคะนัดมองว่าโชคลาภอะค่ะมักจะมาจากเริ่มจากการเสี่ยงโชคกันก่อนนะคะการเสี่ยงโชคทุกชนิดนะคะตัวเลขที่คุณต้องหาอะไรเงี้ยค่ะมาจากเลขที่คุณเคยจะเล่นหรือว่าเคยเล่นไว้อะค่ะเคยซื้อเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะลองเล่นเลขนั้นดูนะคะมีโอกาสที่จะได้อยู่เหมือนกันแต่ถามว่าจะได้โชคใหญ่หรือเปล่าไม่ได้ใหญ่มากนะคะอาจจะได้แค่แบบ2ตัวเล็กๆเบาๆก้อมแก้มพอให้หัวใจเต้นแรงหรือว่าพอที่จะไปโพธนาได้เฮ้ยฉันถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยแบบเนี้ยนะคะได้เหมือนกันทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการนัดมองว่าไพ่ใบนี้คือโชคในเรื่องของการทำงานของคุณโดดเด่นมาแล้วอะนอนมาแล้วเลย1-2แล้วไพ่ใบที่3อะค่ะจะเด่นในเรื่องของงานคุณเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่ผิดพลาดน้อยอะนะคะจะเป็นในลักษณะนั้นทีนี้ตำแหน่งเนี้ยยังพูดในเรื่องของอาชีพเสริมได้อีกอย่างบางคนเนี่ยมีอาชีพเสริมนะคะบางคนมีอาชีพเสริมทั้งคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเองหรือว่าคนที่ทำงานประจำเองอาชีพเสริมของคุณถ้าคุณทำด้วยตัวคนเดียวในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะค่อนข้างที่จะดีแต่สมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณทำร่วมกับคนอื่นมีพาร์ทเนอร์มีหุ้นส่วนผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมลงทุนหรืออะไรแบบนี้ค่ะได้ไพ่ใบนี้หมายความว่าค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็กุ้มใจเหมือนกันบางทีความคิดไม่เหมือนกันทัศนคติไม่เหมือนกันหรือเขาพยายามที่จะมาครอบงำคุณนะคะมาล้างสมองคุณว่าเฮ้ยเธอต้องคิดแบบนี้ปกติสมมตินะคะตัวอย่างเช่นคุณชอบสีคุณอยากให้ผลิตภัณฑ์นี้ออกมาเป็นสีแดงแต่เพื่อนอยากได้เป็นสีดำและทีนี้เพื่อนก็เลยพยายามที่จะมาแบบว่าครอบความคิดคุณนะคะว่าเฮ้ยดำดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือจริงๆคุณชอบสีแดงแบบเนี้ยนะคะจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะก็เลยเกิดการถกเถียงแล้วก็สร้างความกุ้มใจให้กับคุณคือบางทีไอ้เรื่องสีมันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆแต่ตัวในชีวิตจริงมันอาจจะมีปัญหาที่ใหญ่กว่านี้ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องตลกนะคะต่อมาค่ะคือความกังวลใจแล้วก็ความทุกข์ใจข้อแรกเลยคือเงินเก็บของคุณไม่มีความกังวลใจอันเนี้ยเพราะว่ามันผูกมันโยงกันกับเรื่องการเงินนะคะข้อแรกเลยคือเงินเก็บไม่มีข้อที่2เลยค่ะคุณจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก้อนนะคะแต่ว่ามันหาไม่ได้หรือว่าต้องเอาเงินที่แบบส่วนเขาเรียกอะไรเงินเก็บจริงๆอะค่ะออกมาเงินเก็บมันมีเก็บเล่นกับเก็บจริงเนาะเก็บเล่นก็คือโอเคเอาออกมาใช้ได้แต่เก็บจริงคือเก็บจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจำเป็นที่จะต้องเอาตรงนั้นออกมาก็ค่อนข้างที่จะมีความกังวลใจในเรื่องนี้สำหรับใครที่มีคดีความนะคะคดีความคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยใจคุณรู้สึกว่าคุณน่าจะไม่สมหวังแล้วล่ะน่าจะแพ้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามานานแล้วคุณก็เสียเงินเสียทองไปกับเรื่องคดีเนี้ยมันนานมากๆแล้วอยากที่จะจบสักทีแต่มันก็ไม่จบมันเหมือนแบบมันยังต้องดำเนินต่อไปอีกนานแค่ไหนไม่รู้จนคุณถอดใจจนคุณท้อใจค่ะสำหรับชาววันจันทร์ทุกๆคนนะคะทีนี้นัดเปิดไพ่เพิ่มให้1ใบสำหรับคนที่ทำงานแล้วอยากที่จะเปลี่ยนงานหรือว่าคนที่กำลังหางานทำอยู่นะคะโอเคได้ไพ่ใบนี้ใครที่อยากที่จะเปลี่ยนงานนะคะนัดก็มองว่างานเดิมมันก็ดีอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนจริงๆก็ได้นะแต่นัดก็ยังแนะนำให้ทำงานเดิมไปก่อนนะคะแล้วก็สำหรับใครที่กำลังหางานทำนะคะมีโอกาสที่จะได้นะคะโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะใช่ไม่ใช่แล้วจริงไม่จริงยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากดวงของคนทั้ง7วันแล้วนัดยังมีดวงของคนทั้ง12ราศี12นักกษัตริย์12เดือนเกิดด้วยเกิดเดือนไหนเกิดราศีอะไรเข้าไปฟังได้และที่สำคัญภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะนั่นก็คือ Pick a Card ค่ะ Pick a Card ไม่มีวันหมดอายุนะคะและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการดูดวงแบบกึ่งส่วนตัวเลยทีเดียวนะคะคุณสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวข้อที่จะพูดเฉพาะ EP ที่จำได้นะคะจำชื่อได้เพราะทำมาเยอะมากๆ EP ที่99มีใครแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่า EP ที่49นะคะสินศักดิ์คุณมีจริงหรือว่าเดี๋ยวเอาใหม่นะคะอะไรนะเซนส์ของคุณมีจริงหรือว่าแค่คิดไปเอง EP ที่32ค่ะนั่นก็คือชื่อเรื่องว่าบางสิ่งที่หายไปอะไรกันที่มันหายไปนะคะลองเข้าไปดูแล้วกันใช่ไม่ใช่คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ